น้องมือนี่พักพี่น้องหมูเบิ่งเห็ดให้ใหญ่แล้วใหญ่เห็ดมาเห็ดอะไรเนาะดอกงามๆจ้ะพี่น้องเบิ่งดอกเห็ดดอกเห็ดเห็ดร้อนจ้ะดอกตุมุติมิดอกปุปิเห็ดค่ะเห็ดนะคะมือนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดสดค่ะไปได้นะจ้าได้เห็ดมาก็สิล้างเนื้อได้แล้วนี่มันสิบ่ม่วนบ่พี่น้องข้อยล้างบ่เป็นก็ซื้อแต่แกงมันมามันเป็นตาฮักบ่แก่ดอกเห็ดไผก็ได้มาล้างแหน่หาหมู่ล้างเห็ดเด้อมื้อนี้ดอกกุทิติสวยงามมากค่ะเห็ดค่ะเห็ดค่ะเห็ดพาพี่น้องมาเบิ่งโอ้ยพระจักที่ล้างเนื้อได้ละบาดนี้คนบ่เคยล้างเห็ดพี่น้องจ้ามาล้างเห็ดที่นี่จ้าเห็ดขายเห็ดดอกจูมค่ะดอกจูมดอกกุ้งจูมอันนี้ก็คือพ่อใหญ่ล้างเนื้อได้เหรอก็ล้างเท้าเพิ่งออกกันเนาะโอ้ยค่อยล้างโอเคไม่ได้ค่อยเพิ่มมันโอ้ยพี่น้องก็ถึงจ้า